เขาพิมพ์เงินขึ้นเองเลยทำให้เงินมันเฟ้อเนอะเดี๋ยวนะพี่งงเดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องพิมพ์เงินเองเนี่ยพี่พอจะได้เข้าเขามาอยู่นะพอจะเข้าเขาอยู่นะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยแบงก์ปลอมระบาดนะครับและตอนนี้แบงก์ปลอมเนี่ยข่าวแบงก์ปลอมระบาดหายไปแล้วนะครับอภิชาติบอกว่ากลางวันเสิร์ฟ FB กลางคืนเปิดผับ TikTok ใช่ผับทิปวันนี้เปิดที่ TikTok ครับผมหิวเลยใบสีเหลืองๆที่เซเว่นไม่รับอันแน่พวกมันรู้ข่าวสารว่าของไหนของอันไหนจริงอันไหนปลอมด้วยเหรอแสดงว่าอาจจะอยู่ร่วมขบวนการไหมหัวเราะทั้งน้ำตาใช่บางอย่างก็ติ๊งต้องไปแล้วพี่เหมือนคนสติแตกไปแล้วครับตอนนี้เพราะกำลังจะหาแย้เราหมดแล้วยังวะแย้เราอะประเทศเราหมดแย้ยังอะตัวแย้สูญพันธุ์ไปยังที่นนท์เจอแบงค์ปลอมแบงค์ร้อยปลอมเยอะมากเหรอว้าวยังไงกับมันดีวะ I like it, I love it, I want some more. I like it, I love it, I want some more. อันนี้นะก็มีคนร้องคุณป่าเทพใช่ไหมป่าเทพถามว่านายกเนี่ยเป็นแค่หุ่นไล่กาเปล่าเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่าเจ้าของประเทศจริงๆแล้วเป็นเจ้าสัวไหมนี่เขาร้องถามแบบนี้ซอนลิมร้องถามแบบนี้ก็คงจะไล่คิดแล้วว่าประเทศนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไหมแต่ก็มีหลายคนมาบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกแค่เดือดร้อนก็เลยออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงทำอะไรเฮียอะไรได้บ้างนะแต่ไม่เปลี่ยนไม่สว่างจริงเคี้ยวใบไม้ทางประทังชีวิตตอนนี้มีแล้วไงเคี้ยวใบน้ำท่อมไงเราเห็นข้างถนนนะครับมีคนเปิดขายน้ำกระท่อมนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้พี่เห็นเราเห็นข่าวอ้าวโดนจับตกลงขายได้หรือไม่ได้กันแน่วะประเทศนี้แม่งโคตรงงงวยเลยโอวันตินสวัสดีครับแสดงความคิดเห็นในเฟซพี่ได้แล้วพี่เปิดสาธารณะล่อสลิมแล้วยังไม่มีใครพลาดมาเลยรอเนี่ยดักรอสลิมเนี่ยเหมือนแม่งรู้แกว่ะพี่เมทีไปฟ้องร้องซะจนแล้วแถมตอนนี้น้องยุ้ยญาติเยอะเขาก็ฟ้องอีกเรื่องการฟ้องร้องกันเวลาที่คอมเมนต์หรือว่าวิจารณ์ด่าทออะไรเงี้ยพี่เลยอดแดกเลยเห็นไหมเนี่ยจริงๆเขาน่าจะกัดจับมาขายนะเฮี้ยที่สภาเนี่ยครับมันเนื้อมันน่าจะคล้ายๆจระเข้ไหมเอามาทดแทนหมูกลัวโดนรถทัวร์เหยียบนั่นน่ะสิพี่ก็ว่างั้นสลิมบางคนนี่เขาก็เนี่ยอย่างนักข่าวเมื่อปีที่แล้วเนาะเรื่องของอะไรแอสตราเซเนกาเนี่ยครับเขาก็เอาสุกัญญาช่องสีฟ้าครับบอกอยากตบปากสุกัญญาด้วยเนี่ยรออยู่เนี่ยเผอิญมีโควิดไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ได้ออกจากบ้านเลยไม่ได้เจอแม่งไม่ได้โคจรเจอแม่งเลยอยากเจอมากเป็นเพศที่3ด้วยแรงเขาอาจจะมีเยอะกว่าเรานะเพราะว่าเขามีร่างกายเป็นแบบเดอะแมนหน่อยก็มีกล้ามเนื้อเยอะกว่าเราแต่จริตเนี่ยน่าจะไม่เหมือนเราอะจริตน่าจะเป็นแบบออกแบบหญิงอ่อนละทวยเงียบไปเลยครับอยากตบปากสุกัญญาทำไมไม่เห็นอยากตบอีกทีคือตอนนี้กระแสของการที่จะพยายามปั่นให้คนเกลียดกันในยุคนี้ครับใช้ไม่ได้เหมือนสมัย10 ปีที่แล้วนะหรือแม้แต่7 ปีที่แล้วนะเพราะว่าโลกมันละเอียดขึ้นโลกมันกว้างขึ้นแล้วแถมมันละเอียดขึ้นเรามีเทคโนโลยีเรามีสื่อสารที่นอกเหนือจาก3579 11แล้วก็ไม่ได้ใช้บล็อกของ True ด้วยออกจากบ้านไปรอดสักวันเนี่ยคิดอยู่เหมือนกัน I like it, I love it, I want some more. เนี่ยคิดอยู่เหมือนกันนะว่าจะไปแกวอยู่ตามสถานีเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะแบบลากเราเข้าไปตบอะไรเงี้ยเราก็เลยจะได้ตังค์ไงบางทีการอยู่แต่บ้านก็ไม่ได้ตังค์นะจ๊ะออกไปแกวอยู่ตามสถานีเขาเนี่ยอาจจะได้ตังค์ก็ได้
good idea I love I like it, I love it, I want some more. ยาเสพติดถูกกว่าข้าวหอมมะลิเอ้ยเรื่องนี้รู้กันมานานแล้วนะก็จะมีกลุ่มสลิมเยอะแยะเลยนะครับ ที่เขาแบบพยายามปั่นอยู่ตอนนี้นะ ก็ปั่นเรื่องนั้นปั่นให้เกียรติคนนั้นปั่นให้เกียรติคนนี้ แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ปั่นยากมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปั่นยากมากครับ ขนาดว่าเขาพยายามปกปิดเรื่องหมูป่วยมาเป็นปีๆอ่ะยังไม่สามารถที่จะปกปิดได้แล้วครับ แล้วมันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งความจริงแม่งเป็นสิ่งไม่ตาย และความจริงคุณหนีไม่พ้นเนี่ยแม่งใช่จริง ๆ อันนี้ต้องปรบมือนะ ต้องพานูโวไปบำบัดไหมครับฮะเขาป่วยเหรอครับเขาป่วยเหรอครับ น้ำลดตอผุดใช่ครับ คือโลกมันมีเขาเรียกกันมันมีวงกว้างขึ้นนะครับ มันไม่ได้มีแค่ประเทศกาลาแลนด์นะ มันมีวงกว้างขึ้นนะครับ เราได้เห็นมุมของยุโรปเหนือยุโรปใต้ เราได้เห็นมุมของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ เราได้เห็นมุมแม้กระทั่งของโซนเอเชียของเราที่นอกเหนือจากกาลาแลนด์เนี่ยเราเห็นละเอียดขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีกลุ่มบางคนที่ไม่ค่อยเสาะหา แต่ชอบเป็นเด็กนักเรียนที่แบบว่ามีคนป้อนให้อ่ะ เช่น เปิดไปหน้านี้สิลูกก็เปิดตามเขาแต่ไม่เคยข้ามไปดูหน้าอื่นเลยอะไรเงี้ย กัดกันยังกะแย่งหมาเน่าเหรอครับ เย้ดีใจ I love I like it, I love it, I want some more. yeah นั่งบนภูดูหมากัดกันกาลาแลนด์เข้าใจได้ครับ แต่โตกาลาไม่เกี่ยวนะพี่โตกาลาไม่เกี่ยวเด้พี่โตกาลาเนี่ยพี่โตวงกาลาเนี่ยจะเกี่ยวกับสุกัญญาได้เฉพาะเวลาเมาทีไรมึงจะปั้มกูทุกทีมเป็นอะไรเนี่ยคือเวลาเมาแล้วเห็นสุกัญญาสวยอะไรอย่างงี้พี่โตคุณต่อยบอกว่าหนูเป็นคนตรงดีคิดได้ถึงมันจะสายไปเพราะว่าบ้านเมืองไม่เหลืออะไรแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้ผมไม่ให้พี่เป็นสลิมผมรับได้นะแต่พี่เป็นสวะนี่ไม่ดีเลยครับใช่ทิศไพวันพูดถูกครับคือเรากำลังจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะรู้ช้าหรือว่าเราไม่เรียกว่าสำนึกช้านะครับเพราะว่าทุกคนโดนล้างสมองหมดอันนี้ต้องเข้าใจนะว่าประเทศเราเนี่ยโดนครอบงำมาตั้งแต่เล็กๆนะครับเราจะมีการบ่งบอกจากผู้ใหญ่ภายในบ้านคนรอบบ้านนะครับหรือว่าแม้แต่ในสถาบันโรงเรียนนะฮะสถาบันการศึกษาก็จะสั่งสมให้เราคิดในแนวทางที่เขาอยากให้เราคิดนะครับไม่ต่างอะไรกันกับยุคนาซีนะครับที่เขาพยายามจะทำให้คนเนี่ยเกลียดสัญชาติยิวเหมือนกันเลยเทคนิคแบบเดียวกันด้วยแล้ววิธีการแบบเดียวกันด้วยถ้าใครที่ดูสารคดีบ่อยๆจะรู้ว่าวิธีการที่เคยใช้กับคนรุ่นเราหรือคนรุ่นก่อนเนี่ยครับมันเป็นวิธีการเดียวกันที่เขานำมาใช้ดังนั้นความคิดที่จะแตกยอดหรือว่าความคิดที่จะเขาเรียกไม่เหมือนกันเนี่ยครับแตกต่างจากคนอื่นครับมันจะเป็นไปได้ยากมากดังนั้นคนก็เลยกลายเป็นสลิมกันจำนวนค่อนข้างเยอะทีนี้พอมาถึงตอนนี้ปั๊บเนี่ยเมื่อโลกมันเปิดกว้างครับกรรมใดไม่สู้มีบุพการีเป็นสลิม พี่มีตายายเป็นสลิมครับ กะทิของจริง แต่ตายายพี่เป็นคนยุคจอมพลสฤษดิ์จอมพลสฤษดิ์แกก็จะบอกว่าจอมพลปอไม่ดีแล้วก็จอมพลสฤษดิ์เนี่ยเขามาฟื้นฟูให้เราเป็นกะทิเนี่ยอย่างเข้มข้นอย่างเจ้มจ้นนะครับสมัยจอมพลสฤษดิ์พอดีคนกลายเป็นสลิมแล้วอะไรกลายเป็นกะทิครับคิดเอาเองครับเพิ่มทีนี้เนี่ยพอตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าเราได้เห็นโลกภายนอกกะลาเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็วิเคราะห์ได้ว่าไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยครับมันคืออะไรหรือว่าทำไมเรายังไม่ไปไหนทำไมเราไม่เขาเดินไปข้างหน้าแล้วแต่ทำไมเรานั่งอยู่กับที่เราไม่ยอมลุกขึ้นสักทีเราไม่ยอมลุกขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าเขามีคำพูดบอกว่าประเทศไทยอะไรก็ดีหมดนะฮะเป็นเหมือนแดนสนธยานะครับ อุดมไปด้วยดินดีน้ำชุ่มในน้ำมีปลาในนามีข้าววลีนี้ก่อหูมาตั้งแต่เล็กแล้วแถมคนแก่ๆบางคนก็ยังเอามาใช้ต่อไปเรื่อยๆบางคนรุ่นเดียวกับพี่ก็ยังใช้อยู่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วเราก็กินมาม่าที่ยังไม่ขึ้นราคาแต่ทุกอย่างขึ้นราคาไปหมดแล้วในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับแต่คนบริหารนะครับที่จะทำให้ข้าวนะครับในนามีข้าวแต่ข้าวเป็นยังไงครับข้าวขายถูกนะผู้ผลิตขายถูกแต่พ่อค้าคนกลางขายแพงคนแดกโคตรแพงครับผมในนามีข้าวในน้ำมีปลาไปไหนครับปลาเนี่ยเขาไม่ให้ลูกปลาไปปลูกกันเองนะจ๊ะผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเขาไม่ให้ปลาไปทำพันธุ์กันเองนะมีการจดสิทธิบัตรด้วยใครเป็นเจ้าของพันธุ์ปลาจะให้ไปก็ต้องขายนะจ๊ะเป็นต้นทุนในการเลี้ยงปลาพอได้ปลามาจะเอาไปขายเองไม่ได้นะจ๊ะขายเองไม่ได้จ้ะขายให้พ่อค้าคนที่เขาเอาพันปลามาให้นั่นแหละคือทั้งหมดแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้สร้างชาวนาสร้างข้าวคนชาวเขาเรียกเกษตรกรทั้งหลายสร้างผลผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยรายได้หรือว่าการตอบรับเนี่ยของคนที่สร้างขึ้นมาแม่งได้น้อยมากเพราะแม่งจะมีเจ้าพ่อค้าคนกลางแล้วใช่พ่อซื้อสถาบันเนี่ยครับแล้วใครล่ะครับที่เป็นผู้อำนวยการให้พ่อค้าคนกลางได้สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตัวเองกำหนดได้มันก็คือคนที่สลิมรักและบูชานั่นเองเขาเรียกอะไรช่างที่บ้านของเราเลี้ยงโรตีสุกัญญา ช่างมาช่วยทำงานเลี้ยงโรตีสุกัญญาด้วยดูเอาสิสุกัญญารวยขนาดไหนวัคซีนล้นเขาจะเอามาให้วัคซีนบูดมาให้มาฉีดให้เราเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอวะก็ไม่ต้องไปฉีดดิพี่เล่าหลายฝั่งพี่โดนไปแล้วนะครับมาตรการในการที่พี่แบบว่าไม่ยอมฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็พี่เขาเรียกหลุดสิทธินะครับมีงานที่ภูเก็ตนะครับน้องติดต่อมาบอกว่าไม่ใช่เขาดาวนะจ๊ะที่ภูเก็ตเขาดาวนั่นโอเคแล้วนะงานจบไปแล้วเราเห็นกันแล้วครับก็มีคนดูนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะนี่กับเอาไปเล่นกันซะเยอะแยะเป็นคนดูที่ดูเหมือนเกาหลีเหนือมากๆครับนั่งกันนิ่งเพลงดีแค่ไหนกูก็นั่งนิ่งอย่างเดียวตกลงมาฟังดนตรีหรือมึงมาสวดมนต์ยังไงลุกขึ้นเต้นแล้วมึงจะตายหากันหรือไงบ่งบอกถึงวัฒนธรรมมากๆครับมีงานติดต่อมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะโครงการวัคซีนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คือคนที่จะเข้าเมืองได้เนี่ยต้องฉีดวัคซีนแล้วนะครับปรากฏว่าสุกัญญาเนี่ยเป็นคน against วัคซีนแต่ไม่ against โควิดอยากจะ against โควิดมากๆแต่ว่าโควิดแดกกูไปแล้วเรียบร้อยแต่เรา against วัคซีนเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าวัคซีนที่เราจะได้รับเข้าไปในตัวของเรามันจะส่งผลอะไรกับเราบ้างบอกเลยว่าเราไม่มั่นใจเต้นผิดระเบียบควบคุมโรคว่ะอันเนี้ยน่ารักดีเว้ยคือพี่กำลังจะบอกว่าเรื่องของเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วพี่จะต้องไปนั่งทำบ้านต่อแล้วแดดลมตกแล้วครับมีใครเคยติดโควิดในเซเว่นหรือเปล่าไม่มีครับไม่มีเซเว่นแม่งเป็นเขตปลอดโควิดครับไม่มีครับใช่ไหมท่านจอมโควิดไม่เคยติดในเซเว่นเลยไม่มีเลยครับไม่มีของแพงทุกอย่างแต่เมียผมเนี่ยถูกตลอด
พี่เดชบอกว่าเมียผมถูกตลอด หมายความว่าเนี่ยตัวเองขายเมียแดกก็เหรอ อ่ะสุพินดา มีเทศกาลขายเมียแดกสุพินดาไปเร็ว ให้สุพินดาไปขายด้วยนะ เฮ้ยสุพินดานี่ต้องขายผู้หญิงได้เยอะแน่เลย หล่อๆแบบนี้ โอ้ยสาวๆแม่ไม้จอง เราก็จะกลายเป็นแม่เร้าเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวจะมีโครงการเขาบอกว่าเดี๋ยวเขากำลังจะนำเข้านะ มีคนดันบอกว่าให้นำเข้าหมูมาจากต่างประเทศนะ ซึ่งเราส่วนตัวเรามองว่าแม่เข้าแก๊ปเลยทีเดียวเชียวนะ เข้าแก๊ปเลยนะ มีการสั่งซื้อมันต้องใช้เงินในการซื้อเยอะนะจ๊ะ โอ้ยโครงการไข่เนาะเมื่อไหร่เราจะหลุดจากปากจากประยุทธ์ครับ ไปดูทั่วโลกเลยครับเผด็จการทั่วโลกนะครับเขาอยู่จนกระทั่งตัวเองม่องเท่งอะครับ ประเทศไทยเป็นชาวพุทธครับ ไม่มีหรอกครับไอ้รอบฆ่าอะไรไม่มี เราเป็นชาวพุทธเราใจดี อย่าไปได้คิดเลยว่าจะมีคนแบบพยายามทำสิ่งนั้นเหมือนอย่างที่ต่างประเทศเขาทำแบบจอห์น F. เคนเนดีอะไรเงี้ยไม่มีของเราเป็นชาวพุทธเราก็จะรอเวรกรรมนะครับ เวรกรรมของเขาที่จะไล่ตามเขาไป แต่เวรกรรมของเรานั้นมาก่อน เพราะว่าเราเคยทำบาปทำกรรมไว้เมื่อ10 ปีที่แล้ว ก็คือเอาเป็นพวก ignorance ก็ปล่อยให้พวกเหี้ยนี้เข้ามา หรือแบบพี่เลยหลงผิดตาแตกอย่างเงี้ยไปร่วมกับเขาด้วยเรียกแม่งเข้ามา บางคนเป็นสลิมที่แบบหน้าบางออกมาบอกว่าฉันไม่ได้เรียกมันเข้ามานะเขามาเอง คือการที่คุณพยายามด่าหรือ against หรือว่าต่อต้านคนที่เป็นฝั่งประชาธิปไตยมันก็สร้างภาพในการทะเลาะกันนะครับพอสร้างภาพทะเลาะกันพวกตาอยู่แม่งมาเลยก็มีการแบบทะเลาะกันใช่ไหมทะเลาะกันเสร็จตาอยู่มาปั๊บดังนั้นเนี่ยสลิมที่ออกมาพูดหน้าบางประมาณว่าฉันไม่ได้เลือกเขาเข้ามาเองไม่คุณคือส่วนหนึ่งของขบวนการครับอันนี้เรื่องจริงคือหนีความจริงแค่ไหนก็หนีไม่พ้นหรอกครับมันเป็นความจริงเช่นนั้นว่าพวกเรากำลังทำกรรมเรากำลังชดใช้กรรมนะครับจากสิ่งที่เราได้เคยสร้างเอาไว้เพราะฉะนั้นพยายามตอแหลหลีกเลี่ยงเบี่ยงไปแค่ไหนมันก็เบี่ยงไม่ได้มันก็เพี้ยนไปไม่ได้เพราะมันเป็นความจริงเช่นนั้นดังนั้นไม่ต้องรอช้าในการที่คุณจะเริ่มเรียกร้องศักดิ์ศรีหรือว่าเรียกร้องความถูกต้องหรือทำแก้ไขในสิ่งที่คุณทำพลาดไปแล้วเนี่ยเริ่มทำสิครับอย่าเป็นแบบประเภทนิ่งนอนใจหรือว่าอายเขาอย่าเห็นแก่ตัวก็แค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ต้องอายด้วยครับเพราะว่าความน่าอายคือการที่คุณยังจมปักอยู่กับหลุมของความเขาเรียกความสตออ่ะเนี่ยหลุม